สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C Play นะครับผมกับวันนี้มาในคอนเทนต์ Just Talk About Spoil นะครับผมก็น่าจะเป็นที่EP 4แล้วไหม EP 5เนาะ EP 4 EP 5นะครับก็ EP แรกจะเป็นของคู่หู CCG เนาะ EP 2ก็นิชิกินะครับ3ก็หัวเขียวเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น EP 4นะครับแต่ว่าก่อนเราจะไปเข้าเนื้อหาเนาะก็ มีพี่ในกิลด์นะครับเขาฝากขายดีเนาะก็คือเป็น ID ที่อยู่ในโซน E1 นั่นแหละแล้วก็พลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเล่นไม่มีองค์กรได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนเนาะก็คือแน่นอนครับขายบัญชีเราต้องดูการผูกบัญชีเนาะซึ่ง ID เนี้ยมันสะอาดนะครับมีการแค่ล็อกอินบัญชีเนาะแล้วก็อันอื่นนี่คือไม่ได้ผูกเลยนะครับจะสังเกตว่าไม่ได้ผูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็อ่า ทางเจ้าของ ID เนี่ยเขาเป็นข้าราชการในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการ take action แน่นอนนะครับถ้าแบบว่าเรายืนยันว่าทางเราไม่ได้ผูกแล้วก็มีการโดนอะไรโดนซอกซ้อนเนาะเขาสามารถทำเขาเรียกนะมีการดำเนินการให้ได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะสบายใจในเรื่องของการผูกบัญชีนะครับผมต่อมา VIP ก็อยู่ที่ VIP ระดับ12นะครับอ่า การอัพหนังสือพิมพ์เนาะการอัพหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอัพตามที่ผมบอกเนาะทำให้การอัพหนังสือพิมพ์เนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็คือเน้นอัพแถวกลางนะก็คืออัพไม่มีองค์กรหมดแล้วนะครับแล้วก็ RO น่าRO อัพไปนี่ครับ24ช่องเนาะแล้วก็อันเทนะครับมาดูอันเทกันอันเทสุดไหมอันเทน่าจะอันเท24เท่ากันนะครับผมแต่ว่า CCG เนี่ยไม่รู้เหมือนกันเนาะCCG อัพน้อยนะเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับต่อมาดูกันที่อุปกรณ์กลยุทธ์ครับก็คือตี้หลักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่ของแดงหมดแล้วนะครับผมเนาะเนี่ยตี้หลักก็คือจะใส่ของแดงหมดแล้วนะก็ค่อนข้างสวยนะครับไอดีก็คือค่อนข้างสวยเลยแกค่อนข้างตั้งใจในการปั้นมากๆนะครับผมต่อมานะครับผมเรามาดูเป้กันเป้มีอะไรบ้างนะครับก็มีเหรียญแดงนะครับ2เหรียญเนาะแล้วก็มีตัวของตัวม่วงนะครับ250ตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวแดง21ตัวแล้วก็เพชรเนี่ย50,000นะครับก็คือพอทำตัวที่จะมาในอนาคตแน่นอนนะครับ1ตัว1ถึง2ตัวเนาะประมาณนี้ต่อมาตัวละครนะครับตัวละครผมบอกก่อนเลยว่า ID นี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ ID ที่สามารถเล่นไม่มีองค์กรได้แบบฟูลนะครับเนาะในเซิร์ฟเราเนี่ยคนเล่นไม่มีองค์กรเยอะก็จริงแต่ว่าเล่นได้ฟูลเนี่ยมันน้อยนะครับผมซึ่งถามว่าฟูลยังไงพี่ดาวมันก็ไม่เยอะแต่ว่านิชิกิก็คือ B บวกแล้วก็มาดูการปลดสกิลนี่ก็คือปลดมาแล้วอันหนึ่งนะครับเหลือแค่2อันก็คือสามารถไปปุ่มแล้วปลดต่อได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเรามีอูตะนะครับที่มีเซลนะอูตะนี่คือพร้อมเล่นนะครับอูตะจะเก่งไม่เก่งไม่มีองค์กรจะเก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับอูตะมีเซลไหมนะครับถ้าอูตะมีเซลก็คือเก่งนะครับเนี่ยมีเซลพร้อมเล่นนะที่ไม่มีองค์กรก็คือพร้อมเล่นเรียบร้อยนะครับผมต่อมานะครับอันเทคุนะครับก็แน่นอนครับพร้อมเล่นเหมือนกันครับไม่ว่าตัวที่จะมาอนาคตจะเป็นโทกะหรืออากิระก็สามารถเลือกจะเปลี่ยนได้เลยนะครับผมก็คือตี้พร้อมเล่นเราสามารถไปทำคานิกิต่อได้เลยในตู้แสงมืดหน้าเนาะเพราะตู้แสงมืดหน้าคานิกิก็จะมาอยู่หลังตู้แล้วนะครับผมต่อมาอาโอกิรินะครับก็แน่นอนครับฟูครับและโนโรเหมือนจะมีเซลด้วยเนาะเห็นพี่เขาบอกโนโรมีเซลด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอาโอกิริก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับส่วน CCG ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถปั้นได้เนาะคือเขาสุ่มคร่าวๆไว้แล้วนะครับก็มีอาริมะมีฮาโลวีนเนาะไฮเซนะครับแล้วก็ตัวละครตัวใหม่ก็คือ2ตัวเขามีตัวละครแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นดาวก็สามารถถ้าใครอยากเล่นก็ไปปั้นดาวได้นะครับผมนี่คือตัวคร่าวๆเนาะก็คือเรียกได้ว่าตัวค่อนข้างแน่นมากๆนะครับแล้วก็องค์กรครับผมแน่นอนครับอยู่ E1 นะครับอยู่ E1 ก็คือใครซื้อไปเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทำการพาเข้าดิสทันทีนะครับก็คือเข้าอยู่ E1 ทันทีเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อมาอารีนาครับมาดูพลังกันพลังอยู่ที่ประมาณ167ครับได้1ขออภัยครับ1657เนาะก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่บ้านโตครับค่อนข้างที่ไปทางสูงเนาะเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราควร165ขึ้นไปแล้วนะครับเนาะที่เขาเรียกอะไรอยู่ในระดับท็อปเทียร์นะครับเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ถ้าเป็นบ้านโตแบบ ID1 ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่1.7ขึ้นไปเนาะซึ่ง1.65ถึง1.7เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในช่วงของพวกท็อปเซิร์ฟแล้วนะครับผมก็คือ ID เนี้ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับส่วนเรื่องของเซลล์และศักยภาพนะเรามาดูเซลล์กันนะครับผมเซลล์ประจำตัวเนี่ยก็คือมีให้ใช้นะครับมีของเฟรมวิงด้วยนะครับแล้วก็โนโรเนาะแล้วก็อุตะมีเซลล์ไว้ทำคะแนนนะครับหาเพิ่มอีกเซลล์หนึ่งก็ไม่มีปัญหาแล้วเนาะส่วนอันอื่นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือใส่เซลล์เลเวล5ขึ้นไปหมดแล้วนะครับผมเนี่ยเลเวล5หมดเลยเนาะ
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเซลล์นะครับไอดีนี้ส่วนเรื่องศักยภาพก็เม็ดร่วงเม็ดลุ้งเนาะเม็ดลุ้งเม็ดลุ้งเดี๋ยวเราพาไปดูเม็ดลุ้งกันนะครับผมเม็ดลุ้งก็ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมมาดูกันว่ามีกี่เม็ดเนาะ1 2 3 4 5นะครับอันนี้5ที่อันนี้นะ6 7นะครับ8 43 เม็ดนะครับเม็ดลุ้ง43 เม็ดก็สามารถไปเปลี่ยนไปอะไรกันได้นะครับแล้วก็ยังมีเม็ดแดงอื่นๆอีกเนาะที่เป็นทุบกับโจมตีก่อนนะครับก็คือของดีหายากนะครับประมาณนี้ก็ID เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าตัวค่อนข้างที่จะตั้งใจเล่นนะครับแล้วก็ตั้งใจเก็บไว้เนาะเดี๋ยวจะดูให้ดูทีม3นะครับที่ใช้เนาะนี่ครับทีม3ที่ใช้ก็คือตีนี้นะครับผมนี่เลยพลังก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ158 148 147นะครับก็คือจะเป็นอันเท RO แล้วก็ไม่มีองค์กรนะครับใครอยากเล่นไม่มีองค์กรเนาะก็คือเราสามารถเอาซื้อ ID นี้ไปแล้วก็ไปเริ่มเก็บตัวในอนาคตได้เลยนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าบอสประจำเรื่องก็คือลิเซที่เป็นไม่มีองค์กรนะครับแล้วก็พระเอกประจำเรื่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นอันเทที่ก็คือคาเนกินะครับไม่รู้ว่าอนาคตตอนนั้นคาเนกิยังใช้แท็กอันเทไหมหรือยังบัฟอันเทไหมแต่สุดท้ายแล้วก็คือคาเนกิแต่ใดๆเลยคือสุดท้ายก็คือไม่มีองค์กรก็คือตัวลายนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนชาร์ตอันดับก็คือเนี่ยครับถ้าอยู่ในโซนพวกผมก็คือท็อป5ท็อปไม่เกินท็อป6ครับก็คือเขาก็อยู่ประมาณนี้แหละเนาะก็คือตีตกขึ้นลงครับนี่ประมาณนี้นะครับผมก็ในกิลก็ยังมีตัวของวิวกับองชายคอยแบกเนาะส่วนการวอลกิลก็แน่นอนครับที่1นะครับการันตีที่1เนาะส่วนจะมีเคสที่ว่าบางกรณีอย่างยกตัวอย่าง E10 เขาก็ขอแบ่งทรัพยากรนะครับก็พวกผมก็โอเคแบ่งให้ที่1ให้2วีคคนละครึ่งเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเรื่องการหาทรัพยากรแน่นอนครับในส่วนกิจ3ก็อยู่ด้วยกันนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ID ตะต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ของผมไว้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่ 4,500 นะครับสามารถทักมาคุยได้นะครับลดราคาได้ไม่มีปัญหานะครับขอแค่คุณสนใจแล้วก็พร้อมที่จะดูแล ID นะครับมาอยู่ในกิล E1 เนาะเดี๋ยวพาเข้าดิสนะครับมาเล่นด้วยกันนะไว้เจอกันในตัวอย่างการรีวิวนะครับผมส่วนการไม่ใช่ตัวอย่างการรีวิวเขาเรียกอะไรการสปอยนะครับผมส่วนการรีวิวจบประมาณนี้เนาะก็ใครสนใจทักมาใน Discord ผมได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้ YouTube เลยก็ได้แล้วก็ทิ้งลิงก์ Discord ไว้นะครับทิ้ง ID Discord ไว้เดี๋ยวผมจะแอดไปนะครับผมไว้เจอกันครับผมไปก็ตัดสลับมานะครับผมกับเข้าสู่ช่วงสปอยนะครับผมเมื่อกี้เราคำนวณกันก็คือ EP 4ใช่ไหม EP 4เนาะก็มาอยู่กันกับลูกรักของเกมที่แท้จริงนะครับก็คือตัวโทกะคิริชิมะนะครับเจ้าสาวเดือนมิถุนายนนะครับผมมาดูอาร์ตเต็มๆกันนะครับอาร์ตเนี่ยคือสวยมากนะครับหวังว่าแอนิเมชันจะสวยนะหวังว่าแอนิเมชันจะสวยนะครับแล้วก็โมเดลจะสวยแต่อาร์ตเนี่ยสวยอาร์ตคือให้ผ่านนะครับไม่มีปัญหาเลยตัวละครเนี่ยจะมาวันที่21มิถุนายนนะครับในเซิร์ฟนอกเนาะซึ่งเซิร์ฟเราเนี่ยก็น่าจะมาหลังจากที่หัวเขียวออกนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คืออากิระเนาะมันน่าจะมาพร้อมกันแต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับมาในรูปแบบเศษเนาะก็คือเป็นกล่องเศษนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งรูปแบบสุ่มแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาแบบไหนก็รอติดตามกันในเกมนะครับผมมาเราจะมาอ่านสกิลกันก่อนนะครับเริ่มที่ลูกบอลนะครับลูกบอลประจำตัวบอกว่าหลังจากที่ตัวละครพันธมิตรของเรานะครับใช้สกิลที่ไม่ใช่ Active Skill นะครับผมจะเพิ่มMax HP แล้วก็อัตราเจาะเกราะนะครับ 4% 1 เทิร์นนะครับสูงสุดได้ 12% นะครับผมแล้วก็เมื่อความสามารถ Suppressing Field นะครับโดน Remove หายไปนะครับผมจะทำการ Heal เพื่อนนะครับ 25% ของ Maxของ HP ขนาดนั้นนะครับผมซึ่งถือว่ามันเยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้บัฟเนี้ยมันแปะง่ายเนาะมาถามว่าแปะยังไงมาดูกันที่สกิลเลเวล3นะครับอันนี้เป็นสแตท6ดาวเนาะ HP Attack Defense ก็ถือเป็นสกิลตัวยุคใหม่ก็คือสูงแน่นอนนะครับผมต่อมาดูที่สกิลกันครับผมActive Skill น้องบอกว่เมื่อกดใช้นะครับจะเข้าสู่สถานะUltra Suppressing Field นะครับ1 Turn แล้วก็ทำดาเมจCollapse Strike นะครับ 325% ของพลังโจมตีให้ศัตรูทุกตัวซึ่ง 325% เนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับผมUltra Suppressing Field เนาะก็คือเพื่อนนะครับทุกคนเลยนะครับจะได้รับพลังโจมตี 50% นะครับผมฟังไม่ผิดครับพลังโจมตี 50% และเพื่อนที่พลังโจมตีในขณะนั้นเนี่ยสูงที่สุดนะครับจะได้รับเพิ่มเติมอีก 6%
หลังจากนั้นเนี่ยศัตรูนะครับจะโดนลดพลังโจมตี 20% และดาเมจที่สร้างและความเสียหายเพิ่มเติมที่สร้างนะครับจะโดนลดลง 20% นะอันนี้คือเพื่อนเราคือเราอะทำดาเมจเพิ่มขึ้นแต่ว่าศัตรูเนี่ยโดนดาเมจเขาเรียกว่าอะไรเราโดนศัตรูดาเมจเราโดนดาเมจศัตรูน้อยลงนะครับเนาะประมาณนี้คือตัวมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับจากการแค่อ่าน Active Skill เนาะก็คือมันวับให้เยอะมากนะครับอันเทเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันแรงอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยคือไอพวกตัวกบพวกโทกะเนี่ยมันเก่งมันแรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็การมาของโทกะตัวใหม่เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเกมเชนเจอร์ในระดับหนึ่งให้อันเทคุเลยนะครับผมต่อมาแพสซีฟอันที่1นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนาะเมื่อเริ่มการต่อสู้พันธมิตรอาโอกิรินะครับจะได้รับบัฟ Tactical Support นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวของโทกะเนี่ยจะทำการไล่สกิล Active Skill Level 2 ทันทีนะครับเหมือนฮินามิเขียวเนาะก็คือเปิดมาไล่ทันทีนะครับแล้วก็เมื่อ suppressing field end นะครับก็คือบัฟไอเนี่ยเนาะหายไปนะครับจะทำการกินการ์ดพลังงานนะครับแล้วก็ตัวพลังงานทั้งหมดทันทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนนะครับจะทำดาเมจเพิ่มเติม 15% นะครับ1เทิร์นเนาะก็คือมีการลบการ์ดพลังงานนั่นแหละทำให้ออโต้ก็เก่งขึ้นนะครับtactical support เนาะก็คือหลังจากที่มีการกระทำใดๆนะครับพลังโจมตีและแม็ก HP นะครับจะเพิ่ม 5% นะครับสูงสุด4สแต็กก็คือ 20% เนาะแล้วก็จะทำการบันทึก 30% ของดาเมจที่ทำไว้ในครั้งนี้นะครับโดยการบันทึกค่าที่บันทึกเนี่ยจะไม่เกิน 80% ของพลังโจมตีนะครับของคนที่โจมตีแล้วก็เมื่อทำการใช้ Active Skill นะครับจะทำดาเมจเพิ่มเติมเท่ากับค่าที่บันทึกไว้นะครับผมโดยดาเมจนั้นเนี่ยจะทำการไม่สนครึ่งหนึ่งของการลดดาเมจเพิ่มเติมของอีกฝ่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นมีดาเมจทำดาเมจหมู่ไม่พอนะครับมีทำการเขาเรียกว่าอะไรมีทำการบันทึกดาเมจนะครับแล้วก็ตีไม่สนลดดาเมจอีกเหมือนเราลืมไปอย่างหนึ่งนะครับเราลืมอธิบายว่า Collapse Strike คืออะไรเนาะ Collapse Strike คือสกิลนะครับที่เมื่อโจมตีเมื่อกดใช้นะครับดาเมจจะเพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ทุกๆ 6% นะครับที่พลังโจมตีของเราเนี่ยที่มากกว่าอีกฝ่ายนะครับตัวคูณจะเพิ่มขึ้น 5% นะครับสูงสุด 35% และที่สำคัญครับไม่สนโล่นะครับนี่ประมาณนี้ก็คือเอาไงตีหมู่ไม่สนโล่และเป็น Active Skill คานิกิยังโกงไม่พอนะครับผมคานิกิกบเป็น Active Skill เป็น Passive Skill แต่ว่าโทกะเป็น Active Skill นะคือ Beyond นะครับผมต่อมา Passive อันที่2นะครับเพิ่มสเตตนะครับอันเดคุเนาะเป็น Basic Stat นะครับ 24% นะครับถ้าฟังไม่ผิดครับเพิ่ม Basic Stat 24% เยอะมากๆนะครับ 20% ก็เยอะแล้วนี่ 24% นะครับผมและทุกๆตัวละครอันเทคุที่อยู่บนสนามนะครับตัวโทกะน่าจะเป็นแค่ตัวโทกะเนาะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตี 8% นะครับมี4ตัวก็คือ 32% นะครับก็คือคีเลดคีดาเมจเจาะเกาะพลังโจมตีนะครับ 32% เมื่อ1ในตัวละครของเรานะครับก็คือ1ใน4ตัวเนาะโดนดาเมจนะครับโดนสกิลเนาะโดนดาเมจจากสกิลนะครับไม่เกินมากกว่า 30% เนาะก็คือเกิน 30% นั่นแหละนะครับของ Max HP ถ้าตัวของโทกะเนี่ยน่ามี suppressing field เนาะsuppression field ก็คือมีบัฟจากการกดpassive skill นั่นแหละactive skill เนาะถ้ามีบัฟนะครับตัวละครนั้นๆเนี่ยจะทำการสุ่มทิกเกอร์1บัฟนะครับตามนี้เลยนะครับก็คือบัฟที่1นะครับทำการ remove debuff ทิ้งและ remove effect weak ทิ้งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะได้รับภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์เหล่านั้นเนี่ย1เทิร์นนะครับผมผลลัพธ์ที่2ทำการฮีลเลือดนะครับ 15% ของดาเมจที่ได้รับนะครับต่อมาผลลัพธ์ที่3นะครับไม่ใช่ผลลัพธ์ที่3เนาะมันเป็นอันเดิมนะครับก็คือการฮีลเนาะการฮีลนะครับการฮีลเนี่ยจะไม่ได้รับผลของการโดนลด recovery rate ก็คือยังไงก็ฮีลขึ้นนะครับบัฟที่3ที่เราจะสุ่มได้นะก็คือลดพลังโจมตีนะครับผมของคนที่ตีมา 10% 1เทิร์นได้สูงสุด2สแต็กเนาะก็สุ่ม3บัฟง่ายๆเลย1ล้างดีบัฟล้างวีคแล้วก็ได้ภูมิคุ้มกัน2
ฮิลเลือด 15% ของ Max HP โดยการฮิลเนี่ยจะไม่มีผลต่อกระทบต่อ Recovery Rate 3. ทำการลดพลังโจมตีตัวที่ตีมา 10% 1 เทิร์นสูงสุดได้2สแต็กประมาณนี้นะครับผมก็คือเรียกง่ายๆไอตรงดีบัฟที่1เนี่ยมันทำมาเพื่อแก้ของไฮเซมืดนะเพราะไฮเซมืดมันเล่นกับดีบัฟเนาะแล้วถ้าเป็นดีบัฟแดงด้วยเนี่ยก็คือแก้แบบเต็มประตูเลยนะครับเพราะว่ามีการล้างดีบัฟได้นะครับแล้วก็ล้างวีคด้วยเนาะต่อมาถ้าเป็นเอฟเฟกที่เราปลดศักยภาพแล้วนะครับผมจะมีเพิ่มเติมก็คือจะทำการตีสวนด้วยเลเวล1นะครับก็คือจะสุ่ม4บัฟเนาะจากเดิมที่มี3บัฟก็จะเป็นสุ่ม4บัฟก็คือมีการตีสวนด้วยโดยที่ไม่ต้องงอแท็กติกนะครับประมาณนี้เนาะก็สรุปก็คือมี4บัฟนั่นแหละถ้าเพราะทุกคนส่วนใหญ่แล้วก็ปลดศักยภาพอยู่แล้วนะครับผมก็จะมี4บัฟ1ลบดีบัฟลบวีคได้รับภูมิคุ้มกัน2ฮิลนะครับ 15% โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อ Recovery Rate 3ลดพลังโจมตีอีกฝ่าย 10% 1 เทิร์นสูงสุด2สแต็ก4ตีสวนด้วยการ์ดสกิลเลเวล1นะครับนี่ประมาณนี้ก็คือตัวมันจะสังเกตว่าบัฟโหดมากนะครับแล้วก็ซัพพอร์ตดีมากตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งอะไรเรายังไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นธาตุสีแดงเนาะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตำแหน่งโลของน้องเป็นอะไรว่าเป็น DPS เป็นซัพพอร์ตเป็นบาลานซ์นะครับต่อมานะครับแพสซีฟที่3เมื่อเริ่มเทิร์นของเราหรือหลังจากที่ตัวละครของเราเนี่ยมีการแอคชั่นนะครับตัวโทกะเนี่ยจะได้รับ1บัฟเนาะ Exaltation นะครับสูงสุด4สแต็กเมื่อเทิร์นเราสิ้นสุดลงนะครับจะทำดาเมจ Collapse Strike ก็คือเป็นดาเมจจาก Active Skill เนาะ 150% ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะลบบัฟ Exaltation ทิ้งบัฟ Exaltation ก็คือเพื่อนทั้งหมดนะครับจะเพิ่มดาเมจที่สร้าง 6% นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเป็นผลเบิ้ลให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็ตัวของโทกะเนี่ยจะการันตีว่าติดคริติคอลเสมอนะครับเมื่อเอฟเฟกต์นี้หายไปนะครับผมจะทำการฮิล 15% ของ Max HP นะครับผมและก็แน่นอนครับไม่มีผลกระทบต่อ Restoration Rate นะครับเพราะฉะนั้นตัวมันนี่คือครบเครื่องนะครับเพื่อนยิ่งใช้สกิลสักโทกะก็ยิ่งแรงเนาะวิธีการใช้นะครับเราสามารถแทนฮิเดะได้เนาะหรือแทนฮินามิก็ได้นะครับผมต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะว่าตัวมันแทนตัวไหนนะครับกรณีที่เราแทนฮินามิเนาะเราใช้ฮิเดะนะครับก็คือจะได้1สแต็กแล้วก็ตัวคานิกิกบตีไปอีก2ทีนะครับก็จะเป็น3สแต็กเนาะแล้วก็ตัวของโทกะเนี่ยก็คือตีนะครับก็ขอแค่มีบัฟก็ตีการันตีติดคีย์แล้วนะครับผมแต่แค่สูงสุดเนี่ยมันได้4สแต็ก4สแต็กมันก็ 24% ถ้าดับเบิลก็จะเป็น 48% มันก็จะเยอะมากนะครับแต่ถ้ามีแค่3สแต็กมันก็จะเป็น 36% ก็เยอะอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามันการันตีติดคีย์เนาะนะครับเพราะฉะนั้นมันตัวมันค่อนข้างที่จะโอเวอร์มากนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้แทนโทกะแสงด้วยซ้ำนะครับถ้าแทนโทกะแสงเนี่ยจะเก็บสแต็กง่ายขึ้นหรือเปล่าเนาะเราลองคิดนะฮินามิบัฟต้นเทิร์นได้1นะครับฮิเดะกดได้2นะครับแล้วก็คาเนกิกบตีอีก2ครั้งก็เป็น4เนาะก็จะเก็บสแต็กได้พอดีนะครับต้องรอดูว่ามันจะแทนตำแหน่งไหนนะครับแต่คือค่อนข้างยืดหยุ่นอันเทนะครับค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆนะครับต่อมา Passive Burst นะครับปกติแล้วเบิร์ดกับวีเนี่ยมันจะไม่ค่อยบัฟเพื่อนสักเท่าไหร่เนาะตัวอื่นๆนะครับมาดูตัวนี้กันเมื่อได้รับเบิร์ดนะครับเพิ่มเบสิกสเตตให้ตัวเองนะเบสิกสเตตให้ตัวเอง 10% นะครับผมต่อมาเอฟเฟกต์วีคนะครับเพิ่มเบสิกสเตตให้เพื่อนทั้งหมดนะครับ 8% ก็ถือว่าเยอะมากนะครับต่อมาดูเอฟเฟกต์ปลดดาวกันว่าปลดดาวปลดแรงขนาดไหนถึงจะคุ้มนะครับเราจะดูแค่แถวละ3อันเนาะอันแรกนะครับเพื่อนนะครับอันเทคุได้รับ 5% บล็อกเลทเนาะอันที่2นะครับได้รับเดฟเพิ่มเติมนะครับถ้าเลือดต่ำกว่า80เลือดต่ำกว่า 50% นะครับผมได้รับเดฟเพิ่มเติม 6% นะครับอันนี้น่าจะจำเป็นเนาะก็คือถ้ามีตัวของ suppression field อยู่นะครับจะได้รับตัวอัตราเจาะเกาะนะครับเพิ่มเติม 8% นะครับผมก็คือแรงขึ้นอีกนั่นแหละนะก็คือฝั่งซ้ายน่าจะเป็นอันที่4ก็คือสำคัญนะครับต่อมาอันกลางนะครับอันที่2เนาะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับได้รับ restoration rate 5% อันที่2นะครับเพื่อนทั้งหมดนะครับได้รับต้านทานครินะครับ 5% อันที่3นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับมีการหลุดดำโอเครู้เรื่องนะครับก็คือบังคับว่าต้องมีนะครับแถวกลางเนาะแล้วก็ฝั่งซ้ายอันที่4มาดูฝั่งขวานะครับอันที่2เนาะฝั่งขวาอันที่2นะครับเพิ่มคริดาเมจให้เพื่อนนะครับ 8% แล้วก็อันที่2เมื่ออันเทคูเพื่อนนะครับเพื่อนอันเทคูเนาะ
เลือดต่ำกว่า 30%เป็นครั้งแรกนะครับจะได้รับดูดเลือด 30%นะครับต่อมาอันที่4นะครับหลังจากที่ใช้ Active Skill นะครับเพื่อนทั้งหมดนะจะทำดาเมจเพิ่มเติม 4% นะครับสำหรับสกิลที่ไม่ใช่ Active Skill 1 เทิร์นสูงสุด2สแต็กเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะบูสต์ดาเมจได้ระดับหนึ่งเท่ากับว่าสรุปคร่าวๆเลยนะครับขั้นต่ำเลยก็คือที่ขั้นต่ำสำหรับคนที่งบน้อยเนาะก็คืออยากเล่นอันเทงบน้อยนะครับก็6 ดาวแต่ถ้าใครมีงบอัดหน่อยก็ปลดกันหลุมดำก่อนเลยสำคัญที่สุดนะครับปลดกันหลุมดำก่อนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมี 8% เจาะเกาะเนาะแล้วก็เพื่อนตีแรงขึ้นนะครับก็คือมันก็เกือบจะ 3S นั่นแหละถ้าเราดวงดีสมมติถ้าเราดวงดีเนาะมันก็อยู่ที่ประมาณ S เนาะเพราะว่าถ้าขาดอีก3 อันมันก็จะเป็น 3S นะครับก็คือแรง S นั่นแหละถ้าดวงไม่ดีก็รูดหมดนะครับ 3S เนาะประมาณนี้ครับสำหรับสกิลโทกะผมบอกเลยว่าสกิลมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วโกนะครับแต่ต้องรอดูในงานจริงๆเนาะหลายอย่างเนี่ยเราแค่อ่านสกิลมันก็ได้แค่ประเมินคร่าวๆนะครับเรายังไม่รู้ว่าความเก่งความโกงของมันจริงๆเวลาเล่นจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยเขามาไล่เรียกกับไฮเซเนาะแต่เซิร์ฟเราเนี่ยมาก่อนไฮเซนะครับก็ดูว่าถ้าแก้ไฮเซได้เลยเนี่ย CCG ก็น่าจะนอนตบยุงแต่ RO นี่น่าจะหายเข้าป่าไปเลยนะครับแต่ว่าอากิระเนาะอากิระมาโดะนะครับตัวที่จะสปอยในคลิปถัดไปนะครับจะสามารถเล่นยืนหลังได้ทุกแท็กนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเก่งแค่ไหนนะแต่อย่าลืมว่าถ้าเราเล่นยืนหลังได้ทุกแท็กเนี่ยRO มันก็ต้องไปแข่งกับคนที่มีอากิระข้างหลังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆครับสำหรับเมน RO นะครับใครเป็นเมนไม่มีองค์กรเมนอันเทเมน CCG ตอนนี้ก็น่าจะเวลาของคุณนะครับผมเพราะว่าไม่มีองค์กรเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็อันเทเนี่ยก็แน่นอนครับมาสวยครับมาดีครับมาดีส่วนถ้าใครสนใจก็ ID ที่ผมขายนะครับมีทั้งอันเทมีทั้งไม่มีองค์กรนะครับแล้วก็มี RO ลูกเมียน้อยด้วยนะครับผมขออนุญาตขายอีกนิดนึงนะครับก็ใครสนใจทักใน Discord มาหรือว่าทักใน YouTube ก็ได้แล้วก็ทิ้งลิงก์ Discord ไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะไปเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ